ครับสวัสดีครับผมจิมนะครับประวัติผมไม่ค่อยน่าสนใจนะครับก็ข้ามไปเลยแล้วกันคือเรื่องหัวข้อในที่พูดในวันนี้ก็คือ regular expression as an irregular musical expression นะครับถ้าแปลไทยแล้วมันจะงงเดี๋ยวผมไม่แปลไทยแล้วกันแต่เดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับโอเคคือแบ็กกราวด์ของผมเป็นกราฟิกดีไซเนอร์มาก่อนนะครับแล้วก็เวลาว่างผมก็เป็นนักดนตรีแต่ว่าก็แค่ทำเพลงเล่นๆครับเพลงอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นคนที่สนใจในการเขียนโค้ดเพิ่งมาเขียนโค้ดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เพราะงั้นผมค่อนข้างจะเป็นมือใหม่ในที่นี้นะครับโอเคมาเริ่มด้วยคำว่าดนตรีก่อนครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เชื่อมผมระหว่างโลกของกราฟิกดีไซน์กับตัวโค้ดนี่เข้าไว้ด้วยกันนะครับดนตรีคือถามว่าดนตรีคืออะไรครับโดยพื้นฐานของมันแล้วถ้ายึดการตามนิยามของเอ็ดการ์วาเลสนะครับเป็นเอ็ดการ์วาเลสนี่เป็นนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศสนะครับก็คือเขาเป็นคล้ายๆว่าเป็นพาโอเนียร์ของสายอิเล็กทรอนิกส์เขาจะบอกว่ามิวสิกจริงๆแล้วมันก็คือเสียงที่ถูกจัดการนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีแต่ละคนก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคำนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็ถกเถียงกันได้นะครับแต่ว่าผมจะยึดเอาคำว่า organize sound เป็นตัวตั้งต้นนะครับทีนี้ organize sound นี่คืออะไรพื้นฐานของ sound เลยถ้ามันย้อนกลับไปอีกมันก็คือsound wave นะครับเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุผ่านตัวกลางอย่างเช่นโต๊ะนี้ถ้าผมตีโต๊ะเนี่ยปุ๊บมันก็จะโต๊ะนี้ก็จะสั่นสะเทือนแล้วมันก็จะผลักโมเลกุลในอากาศไปใส่ที่หูฟังของผู้ชมนะครับแล้วก็อากาศก็คือตัวกลางในการดำเนินไปของเสียงทำให้เราได้ยินเสียงที่ผมพูดในขณะนี้นะครับโอเคเรามาดูกันที่คุณสมบัติของ sound wave เนี่ยคือมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็ประกอบด้วยความยาวคลื่น wavelength นะครับตัวตรงนี้นะครับก็คือช่วงเวลาก่อนที่มันจะซ้ำตัวมันเองนะครับก็คือเรียกว่าเป็น wavelength อันต่อมาคือ amplitude นะครับ amplitude คืออัตราการเขาเรียกว่าอะไร displacement นะครับการเข้าไปแทนที่ของโมเลกุลคือเราจะรับรู้มันด้วยคือความดังความเบาครับอีกอันหนึ่งก็คือ frequency คือจำนวนของการซ้ำกันของเวฟแลงค์นี้ใน1 วินาทีนะครับอย่างเช่นว่าโน้ต A เนี่ยคือ44,000 เฮิร์ตซ์ก็คือมันจะวนอันนี้มันจะรัน 44,000 ครั้งต่อวินาทีเป็นทำให้เราได้ยินเป็นโน้ต A นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ time period นี่จะคล้ายเวฟแลงค์ครับแต่ว่าเวฟแลงค์นี่จะพูดถึงพื้นที่ในเชิงพื้นที่มากกว่าแต่ว่า time period นี่จะพูดถึงช่วงเวลาก่อนที่มันจะซ้ำตัวเองนะครับส่วน velocity นี่คือความเร็วที่ตัวเสียงเนี่ยเดินทางไปเพราะงั้นเสียงที่เกิดขึ้นในน้ำมันก็จะมีตัวกลางคือน้ำใช่ไหมครับมันก็จะมี velocity อีกอัตราหนึ่งทีนี้วิดีโอที่ผมจะให้ดูต่อไปเนี่ยคือเป็นเหมือนเป็นอินสปิเรชันของซอฟต์แวร์ที่ผมเขียนขึ้นมาก็คือมันจะดึงเอาหนึ่งใน property เนี่ยออกมาครับแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยแต่ว่ามันสามารถที่จะอ้างอิงกลับไปถึงไอ้1 ใน 5 ข้อนี้ได้นะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนดูแล้วลองนึกดูว่ามันไปเข้ากับข้อไหนในข้อนี้นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เหตุการณ์สมมุตินะครับที่ผมจังหวะที่ผมเซิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็คือผมก็กดเซิร์ชแล้วก็คลิกไปเรื่อยครับสิ่งที่มันรีเลทกับตัว property of sound wave ก็คือ time period ครับช่วงเวลาก่อนที่มันจะซ้ำตัวเองนะครับก็คือถ้ากลับไปดูก็จะมีช่วงเวลาเริ่มต้นแล้วก็หยุดแล้วก็วนกลับมาใหม่ก็คือ time period นะครับทีนี้เรามาดูกันที่คำว่า time period เนี่ยพอมันเกิดขึ้นซ้ำๆเราจะเรียกว่า periodic event นะครับก็คืออีเวนท์ที่เกิดซ้ำกันซึ่งการจัดการของอีเวนต์เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการที่นักดนตรีเอามาใช้เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างมีใครรู้จักเอางี้ดีกว่ามีใครไม่รู้จักฟิชบัสไหมครับทุกคนน่าจะรู้จักอ๋อไม่มีโอเคฟิชบัสคือเป็นเหมือนเป็นเกมของเป็นโจทย์นะครับคือถ้าบอกว่าโจทย์ที่เอาไว้สอนเด็กๆว่าวิธีการหารเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างเช่นว่าถ้ามันหารด้วย3ลงตัวเราจะให้ยกมือแล้วก็บอกว่าฟิชถ้ามันหารด้วย5ลงตัวให้ยกมือแล้วบอกว่าบัสถ้ามันหารทั้ง3และ5ลงตัวให้เราพูดว่าฟิชบัสนะครับ
fish bus fish bus จะสังเกตเห็นว่าอีเวนต์แรกผมไม่ได้พูดนะครับอีเวนต์ที่2ก็ไม่ได้ออกเสียงอีเวนต์ที่3เนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือผมบอกว่า fish อีเวนต์ที่4ไม่มีเป็นต้นนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิด interval ครับ interval ก็คือสิ่งเป็นช่วงเวลาระหว่างสเตจหนึ่งไปอีกสเตจหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยดนตรีเอลิเมนต์หนึ่งของดนตรีที่เรียกว่าจังหวะมันไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากการจัดการกับ interval นะครับอันนี้เป็นรูปแบบของฮาร์ดแวร์นะครับก็อันนี้เป็นแบบซอฟต์แวร์ซึ่งทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าถ้าเคยเล่นพวกแบบการ์ดแบงค์มาก็จะเห็นพวกไทม์ไลน์เนี่ยพูดกันอย่างให้ถึงที่สุดก็คือเป็นการจัดการอีเวนต์เหมือนกันนะครับอันนี้เข้ามาสู่ซอฟต์แวร์ที่ผมเขียนขึ้นมาก็คืออนุนะครับอนุเนี่ยเป็น prefix ที่เอาไว้ใส่กับคำอื่นๆอนุแปลว่าแบบสิ่งที่เล็กส่วนย่อยอะไรพวกนี้ครับอนุภาคอนุกุลอนุกรมอะไรพวกนี้ก็เหมือนซอฟต์แวร์ที่ผมกำลังที่เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะเอามันไป prefix กับ back end อันอื่นๆนะครับ objective ก็คือผมอยากให้มันเป็นแค่ front end เนี่ยแล้วเอาไปต่อกับตัว back end อะไรก็ได้ที่มัน support โปรโตคอลที่เขียนไว้ก็คือตอนนี้มัน support OSC Open Sound Control กับ MIDI นะครับอันที่2คือ deterministic stochastic process ก็คือว่ากึ่งกำหนดกึ่งสุ่มเดี๋ยวจะมาอธิบายในภายหลังอันที่3ก็คือมันจะต้องคือจริงๆมันถูกคิดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้แสดงสดนะครับแต่ว่าจนรอบมันก็จะไม่เคยแสดงสดสักทีนะครับอันที่4คือ low dependency คือมันต้องพึ่งพา dependency ให้มันน้อยที่สุดนะครับผมขี้เกียจเวลาจะต้องมาอัปเดตแบบว่าอะไรที่มัน breaking change พวกนี้ครับแล้วเวลาที่มันพังเราจะได้รู้ว่ามันพังตรงไหนอะไรยังไงมันมีเทนเดนผมรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าอันที่5คือด้วยความที่ผมมาจากกราฟิกดีไซเนอร์นะครับมันต้องมีความเชื่อมโยงในทางการมองเห็นด้วยนะครับมาดูที่การพัฒนาแอปพลิเคชันที่ผมเขียนขึ้นมานะครับมาดูที่ภาพรวมกันก่อนนะครับอันนี้ก็คือซอฟต์แวร์ที่ผมเขียนขึ้นมาโดยใช้ JavaScript อย่างเดียวเพียวๆนะครับไม่ได้ใช้เฟรมเวิร์กไม่ได้ใช้ React ไม่ได้ใช้ Svelte อะไรเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เรากด Search เนี่ยมันก็จะไปแมทช์ตัว Index ที่มันแมทช์นะครับแล้วก็มันก็จะใส่คลาสที่เป็นคลาสที่เรียกว่า current เข้ามาแล้วมันก็จะ active อย่างเช่นว่านี้มัน active ตรงนี้อยู่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้ red flag คือไม่เวิร์กครับเพราะว่ามัน manipulate ตัว DOM โดยตรงด้วยความที่มัน manipulate โดย DOM โดยตรงเนี่ย document object model นะครับมันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของ performance มากๆเพราะว่ามันค่อนข้างมีปัญหาครับมันจะเดี๋ยวผมอธิบายต่อไปอันนี้เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นมาโดยเพิ่มเสียงเข้าไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัว back end เนี่ยผมใช้เป็น super collider นะครับส่ง open sound control ออกไปเพื่อที่จะ trigger node นะครับแล้วก็ด้วยความที่เราจะต้องมาคอยคลิกตลอดเวลาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะcompose ส่วนอื่นๆได้ผมก็เลยต้องรู้สึกว่ามันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มันจะรันตลอดรันโดยอัตโนมัติของมันเองมันก็จะผลลัพธ์ออกมาจะเป็นวิดีโออันต่อไปนี้นะครับโอเคมันก็ไอ้ตรงนี้จะเช็คลิสต์ตัว objective ผมข้อหนึ่งก็คือว่ามันมีความเชื่อมโยงในทางการมองเห็นด้วยนะครับก็คือคนที่ดูก็จะพอจะเก็ตว่ามันกำลังทำงานอะไรยังไงอยู่ครับนี่เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาต่อมาจากอันเมื่อกี้ครับโอเคทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่าด้วยความที่มันเสิร์ชแบบปกติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่แพทเทิร์นที่มันซับซ้อนได้ครับผมก็เลยเพิ่มตัวฟังก์ชันของ regular expression เข้าไปนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก regular expression ก็คือวิธีการเสิร์ชแบบหนึ่งเป็น matching pattern แบบหนึ่งที่มันซับซ้อนกว่าการเสิร์ชโดยตัวอักษรธรรมดานะครับอย่างเช่นว่าเราสามารถที่จะ
เสิร์ชว่าข้อความ text อันเนี้ยมันคืออีเมลหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรหรือไม่ใช่เบอร์โทรสามารถเอามาเช็คได้นะครับตัวอย่างก็คือตัวนี้คือเสิร์ชถ้ามีเครื่องหมายคำถามก็คือว่าจะเอาตัว u จะมีตัว u หรือไม่ก็ได้นะครับก็ถ้าเครื่องหมายบวกมันก็จะบอกว่าเอาตัว r เนี่ยแต่ว่าตัว r เนี่ยมากกว่า1ตัวก็ได้นะหรือว่า1ตัวก็ได้มันก็จะแมทช์ให้นะครับก็มันก็จะอันนี้เป็นการ implement ตัว reject เข้าไปนะครับมันก็จะเสิร์ชแพทเทิร์นได้ซับซ้อนขึ้นโอเคทีนี้คำว่า deterministic แล้วก็ stochastic process นี่มาจากไหนจริงๆคำว่า stochastic นี่ผมใช้ในความหมายของยานิสเซนาคิสนะครับเซนาคิสเป็นนักประพันธ์ชาวกรีซนะครับมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับจอห์นเคสก็คือเขาเป็นเหมือนสายอวองการ์ดนะครับส่วนจอห์นเคสนี่จะเป็นสายเอ็กซ์เพริเมนทัลนะครับมีความคล้ายกันแต่ว่าจะต่างกันตรงที่สายอวองการ์ดนี่เขาจะควบคุมปัจจัยบางอย่างแต่ว่ามันปล่อยให้ระบบเนี่ยสร้างเงื่อนไขมันขึ้นมาอย่างเช่นว่างานของเซนาคิสชิ้นนี้นะครับที่ชื่อว่า Apocalypse ในปี 1956 ก็คือเขาใช้อัลกอริทึมไม่ใช่สิสูตรที่ชื่อว่า Poisson distribution นะครับก็คือการกระจายเหตุการณ์ที่มันหาความถี่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบสุ่มนะครับมาแต่งเป็นสกอร์เพลงนะครับก็คือผมก็เลยใช้คำว่า stochastic ในความหมายนี้นะครับเพราะว่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าต่อให้คุณรู้ว่าเลเจกเนี่ยมันเสิร์ฟไปแล้วมันจะเจอกับอะไรอ่ะแต่ว่าในคอนเทกต์ของดนตรีคุณไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแบบดนตรีแบบเนี้ยจังหวะเนี้ยมันจะแมทกับที่คุณต้องการนะครับก็คือมันจะมีความกำหนดได้กึ่งหนึ่งแล้วก็ความสุ่มอีกกึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ลอง implement กับตัวฮาร์ดแวร์นะครับครับเป็น modular synthesizer นะครับส่งตัว message นี้ออกไปเป็น CV control voltage นะครับก็คือเป็นภาษาของฮาร์ดแวร์นะครับโอเคอันนี้ก็คือจะเช็คลิสต์ตัว back end agnostic กับฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นใช้กับตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Pilot นะครับโอเคทีนี้เราก็จะได้เช็คลิสต์มาตาม objective มา3อันแล้วนะครับขาดอีก2อันเรามาดูกันที่ Tech Stack กันบ้างครับมีใครใช้อิเล็กตรอนบ้างไหมครับโอเคมันถูกเขียนขึ้นตอนปี 2019 นะครับด้วยอิเล็กตรอนแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เทาลินะครับใช้รัสนะครับใครเขียนรัสบ้างครับในที่นี้สุดยอดครับ ก็ผลลัพธ์ก็คือว่ามันเล็กลงจากประมาณ120เมกเหลือประมาณ9เมกต้องโน้ตว่ามันต้องเซตอัพตัว build time optimization นะครับแต่ว่า to be fair นะครับต่อให้ไม่เซตเนี่ยก็จะลดลงประมาณ10เท่าอยู่ดีนะครับเรามาดูที่ architecture ครับหลักๆของ Tauri ก็คือจะมีตัวส่วนที่เป็น last font last code นะครับก็คือเป็น back end นะครับส่วนที่เป็น front end คือ JavaScript คือผมใช้ในแง่ที่ว่าตัว back end เนี่ยเราเอาไว้เก็บโมดูลที่มันไม่มีในฝั่ง front end นะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัว Tauri เนี่ยมันไม่ได้ใช้โครเมียมนะครับมันก็เลยไซส์มันก็เลยเล็กลงมากมันใช้เว็บวิวแทนนะครับแล้วก็บนเว็บวิวเนี่ยมันไม่สามารถเรียกตัว request MIDI access ได้ก็เลยต้องมาเขียนโมดูล MIDI บน Rust แทนแล้วก็เรียกผ่านฟังก์ชัน invoke แทนนะครับอันนี้เป็น architecture ของตัว front end นะครับก็ถ้าใครเคยเขียนพวก processing หรือว่าพวก open framework มาก็จะใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับก็คือจะมีตัว install ที่มันรันครั้งหนึ่งมีตัว init ที่รันครั้งหนึ่งแล้วก็รันแล้วก็อัปเดตที่มันจะรันเป็น loop นะครับก็คือมันจะไม่มี dependency เลยนอกจากตัว CLI ของตัว Tauri นะครับก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของ low dependency แล้วก็ less obscurantism นะครับต่อไปเรามาดูการ implement ตัว regular expression นะครับในเวอร์ชันแรกนี้ผมแบบใช้วิธีแบบตรงไปตรงมามากเลยคือว่า tie cache เอาเลยปัญหาของมันก็คือว่าแบบสิ่งนี้ครับถ้าใครเคย implement ตัว reject น่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าแบบมันจะเกิดเคสอย่างเช่นเคสนี้ก็คือ
เคสที่เรียกว่า catastrophic backtracking นะครับ backtracking ก็คือประมาณว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายคือว่ามันไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่าไอตัวสตริงที่เราเสิร์ชเนี่ยมันจะเจอหรือไม่เจอหรือว่ามันจะมีความเป็นไปได้1 ล้านความเป็นไปได้ทั้งที่มันมีเทคแค่แบบไม่กี่ตัวอักษรอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่เวิร์กกับตัวแอปพลิเคชันที่ผมเขียนนะครับหรือว่าไม่งั้นมันก็อาจจะติดลูปได้ถ้าเราส่งตัว capture group เปล่าๆเข้าไปแบบนี้ครับโอ้สปอยขอโทษครับคือคำถามของผมก็คือสิ่งที่ตามมาคือว่าเราจะมีวิธีป้องกันการชิบหายแบบนี้ได้ยังไงนะครับผมก็เลยถามว่าเราจะมีวิธีเราจะรู้ได้ไงว่าโปรแกรมนี้มันจะรันไปตลอดหรือว่ามันจะหยุดทำงานซึ่งแน่นอนว่ามันคุ้นๆนะครับมันก็คือ routing problem นี่เองนะครับคลาสสิกครับสิ่งที่ผมทำก็คืออันดับแรกเลยเวลาที่เราเสิร์ชเข้ามาเนี่ยเราส่งโพสต์แมสเสจออกไปที่ worker thread ที่เรารันตัว reject นะครับส่งว่า on load เข้าไปเลยแล้วทีนี้ตัว worker เนี่ยพอมันได้ on load เข้ามาเนี่ยสิ่งที่มันทำอย่างแรกเลยก็คือมันเตรียมที่จะ throw out ไอตัว time out มาเลยถ้ามันเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้นั่นก็คือ250มิลลิเซกนะครับแต่ถ้ามันไม่เกินเนี่ยให้เคลียร์ time out ออกไปแล้วก็ส่งแมสเสจกลับมาไม่ว่าจะเป็นแมสเสจ error หรือแมสเสจอะไรก็ตามนะครับกลับมาที่ตัวfront end อันนี้ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าreject ที่เราเขียนเนี่ยมันจะวนลูปไปตลอดหรือว่ามันจะออกจากลูปสิ่งที่เราทำก็คือมีใช้เทคนิคที่เรียกว่า two pointer นะครับ slow pointer กับ fast pointer นะครับถ้าใครเคยเขียนพวกแบบ lead code มาก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับพวกแบบ circular dependency อะไรพวกนั้นนะครับเอาไว้เช็คกันครับว่าคือถ้ามันควรจะต้องมีแกประหว่างอันที่ช้ากับอันที่เร็วเหมือนกระต่ายกับเต่าครับจังหวะที่เต่ามันตามกระต่ายเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างสิ่งที่ตามอยู่ครับคือถ้ามันมาชนกันเมื่อไหร่หรือว่าอินเด็กซ์มันเท่ากันมันแปลว่ามันวนลูปไปแล้วครับทีนี้ตัว external connection ก็คือตอนนี้มีแค่2อันนะครับเป็น MIDI กับ Open Sound Control อย่างที่บอกไปตอนแรกคือว่ามันไม่สามารถใช้ request MIDI access ได้บน Web View นะครับก็เลยใช้วิธีการเขียนโมดูลบน Rust แทนก็คือเราประกาศตัว procedural macro เนี่ยแปะเข้าไปแล้วก็ register เข้าไปในที่ตัวแอปตัว main app ของมันเราก็สามารถที่จะเรียก invoke ได้ invoke code ของ Rust ได้จากทางJavaScript นะครับก็สามารถใช้ invoke ได้นะครับทีนี้ตัว Open Sound Control หรือ OSC ก็คือเป็นโปรโตคอลแบบหนึ่งอันนี้ค่อนข้างยาวครับผมไม่สามารถอธิบายให้ทันก็คือว่าผมใช้ NOM เนี่ย NOM เป็นเขาเรียกว่าเป็น Parser Combinator คล้ายๆกับ PEG ครับ PEG Base ไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่าแต่ว่า PEG จะเขียนเป็นแกมมาใช่ไหมครับแต่นี้มันจะ pass ไอตัว message เข้ามาโดยตรงเลยแล้วมันก็สปีดมันก็ดีครับแต่ว่ามันที่ผมเลือกนี่ผมไม่ได้รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไงแค่แบบน่าลองใช้ดีไม่มีอะไรครับก็เลยใช้ NOM นะครับต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับของแอปพลิเคชันคือด้วยความที่มันเป็น sequencer เนี่ยครับสิ่งที่มันสำคัญมากคือ timing ของมันไม่ควรจะ jittering ครับมันไม่ควรจะแกว่งนะครับมันต้องมีการ implement ตัว clock ให้มันรัดกุมคำถามผมคือว่าผมจะใช้อะไรดีระหว่าง3อันเนี้ย date now set interval set time out สิ่งแรกที่ผมใช้ก็คือ set time out นะครับตรงไปตรงมาเลยครับถ้าสุดท้ายมันก็ไม่เวิร์คครับก็ทีนี้ผมก็กลับมาตั้งคำถามอีกทีว่าถ้างั้นเราใช้อะไรดีเราใช้ date now หรือว่า set interval หรือว่า set time out set time out นี่ใช้ไปแล้วก็เหลือ2อันแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้ง3อันเนี่ยผิดหมดเลยครับคำถามคือว่าเรารันถูกเทรดหรือเปล่าเพราะว่า main thread เนี่ยมันมีหน้าที่ของการเรนเดอร์ที่มันจะไปรบกวน timing ของ clock แน่ๆอย่างเช่นพวกการ relay out พวก garbage collection หรือว่า event loop นี่ก็เป็นอีกท็อปิกหนึ่งที่ซับซ้อนแล้วก็สามารถไปหาฟังได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ว่าอธิบายง่ายคือ event loop เนี่ยพูดง่ายๆคือว่ามันจะไม่การันตีว่า task ที่เราเอาเข้าคิวไปแล้วเนี่ยมันจะทำงานตามเวลาที่กำหนดซึ่งมันจะไม่เหมาะมากๆกับการรันclock tempo ที่มันต้องการ precision ที่มันสูงมากๆนะครับวิธีต่อมาที่ผมใช้ก็คือผมใช้ set interval แต่ว่าใช้บน worker thread นะครับแต่ว่าวิธีนี้ก็เกือบจะ work
แต่ว่าปัญหาก็จะเกิดเวลาที่เราจะเปลี่ยนเทมโปกลางเพลงอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดปัญหาอีกทีหนึ่งทีนี้วิธีสุดท้ายที่ผมใช้ก็คือผมใช้ audio context current time ตัว current time เนี่ยมันเป็น double precision 64 บิตมันก็หมายถึงว่าความละเอียดของมันน่ะจุดทศนิยมของมันจะไปถึง15 หลักนะครับเพราะงั้นมันจะเหมาะมากๆกับการจัดการพวกอะไรที่มันต้องการความ precision สูงๆอย่างพวกช่วงเวลาของการ tempo อะไรพวกนี้ครับอันนี้คือเวอร์ชันอัปเดตนะครับก็มี start เหมือนเดิมแล้วก็มี set interval แล้วก็มี stop จากอันแรกมีแค่ start นะครับตอนนี้มี set interval set แล้วก็ stop จุดที่มันพัฒนาต่อจากอันก่อนหน้าคือว่าฟังก์ชันเนี่ยจริงๆฟังก์ชันมันยาวมากครับแต่ว่ามันสามารถบอยดาวลงมาให้พอเข้าใจได้แค่อันนี้ครับก็คือในระหว่างที่มันเซตไอตัวเดี๋ยวเนี่ยครับมันจะต้องคอยดูคิวมันคือมันจะต้องมีตัวที่คอยเช็คตัว next note time ว่ามึงถึงเวลาหรือยังที่เราจะเข้าคิวโน้ตตัวต่อไปนะครับแล้วก็มีตัว schedule ahead time นั่นคือปรับว่าแบบให้เราจะคอยเช็คถึงแค่ช่วงเวลานี้นะคือถ้ามันเข้าเราก็เอาเข้าคิวตัวต่อไปเลยเพราะงั้นโน้ตมันค่อนข้างจะตรงมากนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้มันทริกกี้หน่อยครับเพราะว่าเซตไทม์เอาเนี่ยต่อให้คุณมีเวลาที่มันแน่นอนว่าคุณเพย์เวลาเนี่ยมันจะตรงนะโน้ตจะตรงไทม์จะตรงแต่ว่าผมใช้พวกเซตไทม์เอาหรือว่าอะไรก็ตามมันก็ไม่ตรงอยู่ดีครับผมก็เลยใช้วิธีตัวใช้เวลาของ audio context แทนคือ audio context เนี่ยเราสามารถที่จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า start ซึ่ง start เนี่ยสามารถที่จะใส่ตัว time stamp เข้าไปได้บอกมันว่าให้เพย์ตอนไหนและหยุดตอนไหนเพราะงั้นเรามีเวลาที่มันแบบละเอียดมากๆกับมี audio context ที่มันสามารถที่จะรัน task ที่มันตรงมากๆเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ start แล้วก็ stop เลยปุ๊บหยุดเลยแล้วก็ใช้ตัว on ended เป็น callback รันฟังก์ชันเอาแทนมันทริกกี้นิดหนึ่งครับมันโฟมันค่อนข้างประหลาดผมนึกวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ออกแล้วก็ถ้าใครรู้ว่าจะปรับปรุงยังไงก็แนะนำกันได้นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมตัดไอตัวฟอร์มที่มันมี input อะไรพวกนี้ออกไปหมดเลยเพราะว่าผมชอบ workflow ของ Vim ครับผมไม่ต้องการให้เวลาที่ performance เนี่ยเราจะต้องมาคอยแบบจับเมาส์อะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างจะเสีย workflow มากๆอันนี้เป็นตัวคอนโซลข้างบนนะครับเราก็จะได้เรื่อง Live Performance Oriented ก็คือเอาไว้เล่น performance เป็นหลักนะครับก็จะได้ตัว Objective ครบแล้ว5 ข้อนะครับก็จบแล้วครับก็จริงๆตัวแกรมเนี้ยสามารถเข้าไปช่วยกันปรับปรุงอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ติชมได้หมดนะครับที่กามนพลอนุนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์เดโมให้ดูนะครับ
ประมาณนี้ครับ ครับ ครับ จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ